سورة الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ الحمد لله رب العالمين การสรรเสริญทั้งหลายนั้นเป็นสิทธิของอัลลอฮ์ผู้เป็นพระเจ้าแห่งสากลโลก الرحمن الرحيم ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ مالك يوم الدين ผู้ทรงอภิสิทธิ์แห่งวันตอบแทน إياك نعبد وإياك نستعين เฉพาะพระองค์เท่านั้นที่พวกข้าพระองค์เคารพอิบาดะห์และเฉพาะพระองค์เท่านั้นที่พวกข้าพระองค์ขอความช่วยเหลือ اهدنا الصراط المستقيم ขอพระองค์ทรงแนะนำพวกข้าพระองค์ซึ่งทางอันเที่ยงตรง صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين คือทางของบรรดาผู้ที่พระองค์ได้ทรงโปรดปรานแก่พวกเขาไม่ใช่ทางของพวกที่ถูกกริ้วและไม่ใช่ทางของพวกที่หลงผิด